นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับโฟกัสหาการ Reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับงานหนังสือเรื่องวันดีวิทยา EP ที่10นะครับผมวันดีกู๊ดเดย์นั่นเองนะ EP ที่10แล้วเหลือ3ตอนสุดท้ายนะ EP นี้จะไปวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะครับผมของตัวยอยักษ์นะฮะว่าตกลงเขามีประเด็นปัญหาครอบครัวกันยังไงนะครับผมก็ตั้งแต่พ่อเขาแล้วก็แม่เขาเสียไปแล้วก็พ่อเขาก็มีแฟนใหม่นะฮะดูสิว่าปมนี้จะถูกคลี่คลายยังไงแล้วความรักเขา2คนจะเป็นยังไงนะผมแต่ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณก่อนนะผมทาง GMTV ที่อนุญาตทำเรชั่นได้นะครับวันนี้อาจจะดูหน้าโสมๆนิดนึงนะครับผมเพิ่งไปทำเลเซอร์มา น่าจะอยู่เย็นๆหน่อยโอเคเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมกับ EP 10ไปเลยจากนี้เราจะเดินหน้าจีบหมอจริงจังไปเที่ยวกันเราจองไว้หมดแล้วผมขอท้าชกกับคนใหม่พ่อไม่ได้มานานมากเลยนะทำไมไปยืนนี่เขาต่อยอย่างนั้นไว้ลูกชายสรุปอาการของยักษ์ไม่น่าเป็นห่วงใช่ป่าววะถ้าไม่มีอะไรมากระตุ้นให้แรงๆเนี่ยมันก็ไม่น่าเป็นห่วงหรอกยักษ์ห้ามแพ้เขาเลยผมขอสมัครเป็นนักมวยในค่ายเผด็จศึกได้ไหมครับอุ๊ยมีอะไรวะเยะไม่มีอะไรพี่เยะเดี๋ยวก่อนสิวะตาไหนพี่เยะยึดนี่ใครแกล้งปะเนี่ยแบบนี้ไม่โอเคนะเว้ยมันเป็นเรื่องจริงไอ้เหี้ยกลัวบ้านเราไปจำนองกับธนาคารเพราะขาดทุนช่วงโควิดอ่ะไอ้พี่เยะมึงทำแบบนี้แน่วะนี่บ้านแม่เรานะเว้ยแล้วมึงคิดว่าทุกอย่างมันง่ายนักหรอวะอยากใจเย็นก่อนใจเย็นเลยอะเชอเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมเยะไม่บอกเราอะว่าไงเยะมึงทำแบบนี้ทำไมวะเรื่องนี้กูรับผิดชอบเองเดี๋ยวกูแก้ปัญหาได้อ่ะมึงไม่ต้องกังวลหรอกมึงน่าทำเหมือนกูเป็นเด็กสักทีได้ป่ะกูเป็นน้องมึงนะเว้ยกูก็พยายามอยู่นี่ไงกูพยายามอยู่มึงคิดว่ากูไม่ทำอะไรหรือวะแล้วมึงทำอะไรไปอะอยากใจเย็นใจเย็นยักษ์กลับมาก่อนพี่มึงรักมึงมากนะเว้ย
ไหนบอกว่าเราเป็นทีมเดียวกันไงยักษ์ อย่างที่เราบอกไปว่าเขาทำตัวเหมือนเป็นพ่อคนที่สองก็เลยต้องรับทุกอย่างมาแบกไว้เอง มาแล้วครับ ยักษ์เกิดอะไรขึ้นอ่ะ หมอ กอดเราหน่อยดี เห็นหน่อยสิ มาแล้ว ขอบคุณนะครับ มา กินกันเลยเนาะกินซะหน่อยสิยักษ์ชามเนี้ยมีทั้งคาร์บมีทั้งโปรตีนเลยนะ ช่วยเพิ่มระดับเซโรโทนินในร่างกายทำให้สมองรู้สึกผ่อนคลายไงเลยยังช่วยเพิ่มความกระปรี้กระเป๋าด้วยนะ กินเลย เราเจอมาขนาดนี้หมอว่าเราจะกินลงเหรอ ทำไมเยต้องทำแบบนี้กับเราด้วยวะ เครียดว่ะ ยักษ์เรารู้นะว่ายักษ์เครียดอะแต่วันนี้ทั้งวันยักษ์ยังไม่ได้กินอะไรเลยปะไม่รู้อะยังไงวันนี้ก็ต้องกินข้าวให้ได้อะมางั้นเราป้อนเองปากเลยเคี้ยวกินด้วยกันนะแล้วนะอร่อยสุดๆเลยยักษ์อร่อยกว่าทุกวันเลยนะลองดูดิเอวก็สดอร่อยไหมล่ะ กอดหมอโคตรอุ่นเลยอะรู้ตัวปะ คุณมนทการเคยบอกไว้ว่า กอดไม่ต้องใช้ตังค์กอดชาร์จพลัง กอดได้บ่อยๆ ไม่ต้องกัก มันเป็นคำขวัญเลยเหรอ รักคุณวัฒการจัง อ้าวเรานี่อ่ะ คนเนี้ยรักที่สุด มากกว่าใครเลยค่ะ ยักษ์ สรุปจะเอายังไงต่อ จริง ๆ แล้วเราก็พอจะมีเงินเก็บอยู่บ้างอะคงเอาไปให้เยะก่อน แต่ก็ไม่รู้ว่าจะพอไหม งั้นเราว่าลองไปคุยกับแบงก์ก่อนไหม บางทีอาจจะขอประนอมหนี้ก็ได้นะ แต่ว่าตอนเนี้ยอยากต้องไปคุยพี่เยก่อนรู้เปล่า ไม่อะยังไม่อยากเจอ นี่โกรธถึงขั้นจะชกกันเลยหรือไง ถึงไม่ยอมคุยกันดีๆขนาดเนี้ย
จริงด้วย ขอบคุณนะหมอ ขอบคุณอะไรอะ ชกกันไง ยักษ์ ก็ขอบคุณที่ทำให้เราคิดได้ไง ยักษ์ยักษ์ยักษ์ ขอบคุณนะหมอ ยักษ์อ๋อ ร้องขอชกอันดับสูงกว่านี้ กลัวมึงยังไม่พร้อมอ่ะ แต่นี่มันเป็นวิธีเดียวที่เราจะหาเงินได้เยอะๆแล้วก็เร็วๆนะเยะ เราเหลือเวลาไม่มากแล้วนะพี่เยะ เราจะยอมเสียบ้านของแม่เราไปจริงๆเหรอ ฉันบอกแล้วถ้าเป็นฉันนะฉันเปิดค่ายมวยไอดอล กูไม่เอา งั้นเอางี้ เอาเงินเก็บของน้องไปถ่วงเวลาไว้ก่อน มึงเก็บเงินมึงไว้เถอะ เดี๋ยวกูจัดการเอง อะไรของมึงวะเย้ตกลงมึงจะเอายังไงกันแน่เนี่ยโน่นก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอา ก็เห็นอยู่ว่ามึงจัดการไม่ได้ มึงไม่ต้องยุ่ง เดี๋ยวกูหาทางของกูเอง ก็นี่ไงทาง กูมาบอกทางมึงอยู่นี่ไง มึงเคยฟังกูบ้างหรือเปล่าวะเย้ถามจริงๆเลยนะ มึงยังเห็นกูเป็นน้องอยู่หรือเปล่าวะ ก็ยังตึงๆกันอยู่เลยอะพี่หมอ ไม่รู้จะดีกี่โมง ใจเย็นก่อนนะเชอเคยบอกพี่เองไม่ใช่หรอว่าจริงๆแล้วสองคนนี้เขารักกันมากอะถ้าเขารักกันมากพอนะเขาจะต้องผ่านเรื่องนี้ไปได้แน่ มีอะไรก็คอยส่งข่าวพี่นะ โอเคครับพี่หมอ แอบมาเงียบๆ สบายไหม แรงดีเหมือนกันนะเนี่ย ยักษ์เขาถามอะไรได้ปะจะขึ้นชกจริงๆเหรอ มันเป็นทางเดียวที่จะช่วยพี่เยะได้ แล้วก็เรื่องบ้านแม่เราด้วยอะ แต่วันนี้แบบรู้ว่ามีโรคอยู่ เราถามอะไรได้ปะทำไมยักษ์ถึงอยากเป็นนักมวยอ่ะ คือ ตอนเด็กๆตัวเราเล็กมากเลยนะตอนเกิดอะพ่อกับแม่ก็เลยตั้งชื่อเราว่ายอยักษ์เขาอยากให้เราเข้มแข็งแล้วก็แข็งแรงเหมือนยักษ์อะแล้วก็ ตอนที่พี่เยะมันชิงแชมป์โลกอะพี่เยะแม่งวาดลวดลายบนเวทีอย่างสวยอะขนาดตัวเป็นรองอะมันยังล้มแชมป์ได้เลย เราก็เลยอยากเป็นนักมวยเหมือนกัน แต่หมอว่าแปลกปะที่เรามีพี่ชายเป็นไอดอลอะ ไม่เห็นจะแปลกเลย เราเชื่อว่าอยากทำได้แน่นอนอยู่แล้ว จริงเหรอขนาดตัวเราเองยังไม่เชื่อเลยว่าเราจะมาอยู่ตรงนี้ได้อะหมอเชื่อเราจริงเหรอ ตอนนี้ยักษ์อาจจะเห็นมันยากนะ แต่ยักษ์จะผ่านไปได้แน่นอน เราคอยอยู่ข้างยักษ์เสมอเลยนะ ครับ สวัสดีครับ
ทำไมเขาว่าไงบ้างอะพี่ อังเดรอันดับ 2ของโลกมันโดนเทอะแต่ว่าทุกอย่างเตรียมไว้หมดแล้ว มันต้องการหาคนชกแทนคนเก่าซาสกิเอาปะ ยอยักษ์สันล่ะ ไอ้ยักษ์มันยังไม่พร้อม ไหล่มันยังไม่หายเลยกูว่า น้องจะชก แต่กูโทรไปถามโรงพยาบาลแล้วนะไหล่มึงยังเจ็บอยู่เลย น้องโอเค น้องจะชก พี่โทรไปตอบตกลงฝั่งนู้นเลยนะซาสกิอะมีคนมาท้าชกเยอะแล้วใช่ไหมเชอ ก็ใช่ มีอีกเพียบเลย แต่ในค่ายเนี้ยคนที่ตัดสินใจว่าจะให้ใครชกหรือไม่ชกอ่ะคือกู สวัสดีครับนันนิพาพ่อเป็นไรนะครับ พี่เอ๋ กูไม่ไป ทำไมวะพี่เอ๋พ่อเข้าโรงพยาบาลนะเว้ย ตอนเขาทิ้งพวกเราไปเขาไม่เห็นจะสนใจพวกเราบ้างเลย แม่ตายได้ไม่เท่าไหร่เขาก็เดินมาบอกกูว่า ต่อไปเนี้ยมึงดูแลที่นี่นะแล้วแม่งก็ทิ้งทุกอย่างไปเลยอ่ะ พี่เอ๋แต่พ่อเขาป่วยนะ ป่วยแค่นี้ทำให้เมียใหม่โทรมาตามถ้าแม่งรักทางโน้นมากอ่ะเขาจะมาสนใจพวกเราทำไมวะ แต่พ่อเขาเป็นมะเร็งนะเย้เขาจะอยู่กับเราอีกนานแค่ไหนก็ไม่รู้อะตอนที่แม่เสีย เราก็ไปไม่ทันมาทีหนึ่งแล้วนะเว้ย น้องไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นอีกแล้วอะ ไม่นั่นไปนะคะ ไหวครับ พ่อสวัสดีครับนันนิพาสวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้คุณหมอวันดีนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อ ครับสวัสดีครับ อาการเป็นยังไงบ้างครับ ก็ยังหน่วงท้องอยู่นิดหน่อยนะครับ ผมคุยกับคุณหมอเจ้าของไข้แล้วนะครับ คุณหมอบอกว่ายังเป็นระยะไม่ร้ายแรงมากครับ น่าจะพอมีโอกาสหายได้นะครับ นะคะ ดีจัง คุณได้ยินแล้วเนาะ ห้ามยอมแพ้ง่ายๆนะคะ จ้า คุณหมอยังบอกว่า วันนี้น่าจะออกจากโรงพยาบาลได้ด้วยนะครับ คุณหมอ รู้สึกผมจะเคยเจอคุณหมอที่ค่ายมวยประเด็จศึกใช่ไหมครับ ใช่ครับ คุณพ่อเก่งจังเลยนะครับจำผมได้ด้วยอ่ะขนาดผมนั่งหลบอยู่ที่มุมอะครับ สายตานักมวยก็อย่างนี้แหละ เพราะแต่คุณหมอมาใกล้สองคนนี้ได้ยังไงครับ อ๋อพอ แนะนำว่าอะไรดีจ๊ะ หมอเป็น แฟนไหม นี่เป็นแฟนผมเองครับพ่อ ตัวจริงเลยครับคนนี้ ยังไม่ได้เป็นสักหน่อย ก็เกือบๆแล้วแหละ นี่หมอ เจ้าเชอ ครับ เอ็งสองคนนี้ดวงตกหรือเปล่า ถึงมาคบกับลูกชายของพ่อทั้งคู่เนี่ย ลูกหลานพ่อกับคุณหมอ พ่อนี่พูดไปเรื่อยอะ พี่เอ๋ บรรยากาศเขากำลังดีๆ เป็นไรมากปะวะ ชอบชัดฟิลคนอื่น ไอ้ยักษ์นี่มึงจะเอาใช่ปะมึงนี่กวนตีนกูตลอด ใครกันแน่ที่กวนตีนวะ มึงหรือเปล่า มียักษ์ ก็ไหนเฮ้ยพอเอ็งสองคนนี้เป็นอะไรกันวะ ชอบกัดกันยังกับหมา พอดีสองคนนี้เขามีเรื่องกันนิดหน่อยครับพ่อ เชอ ไรนิพารีสอร์ท นี่ของเองพวกเองจำได้ไหมกฎของบ้านเราน่ะ เวลามีเรื่องเนี่ย มันต้องเคลียร์ด้วยกำปั้น แล้วก็ห้ามหนีอ้าวเริ่มได้
เอาดิเย้มึงก็เข้ามาดิ อยากมีเรื่องมากไม่ใช่หรอ กูไม่ได้อยากมีเรื่อง กูอยากเคลียร์ มึงเอาบ้านแม่ไปจำนองทำไม มึงติดพนันใช่ปะ พูดมากว่ะ ต่อยมาแล้วนะ กูถามว่ามึงติดพนันจริงๆใช่ไหม กูไม่เคยเล่นถ้ามึงไม่เล่นมันจะเป็นหนี้ได้ยังไง พี่ฉันว่าพอเถอะห้ามพวกเขาเถอะ ฮะตั้งแต่ช่วงโควิดนั่นแหละ พอมีข่าวคนติดจากสนามมวย เขาก็ประกาศให้หยุดกิจการ ทุกอย่างก็พัง มีแต่รายจ่าย ไม่มีรายได้เข้ามามันไม่ใช่แค่เรื่องโควิดใช่ไหมพี่เอ๊ะฮะโอ้โห มีเรื่องอะไรอีก มีเรื่องอะไร ถา อี ม ก มึงก็ตอบกูดิ มึงเอาเงินมาซัพพอร์ตความฝันกูใช่ไหมใช่ไหม อืม กูถามว่าใช่ไหมใช่ไหมพี่เอ๊ะมึงเอาเงินมาทำแชมป์ให้กูใช่ปะฮะเรื่องใหญ่ขนาดนี้นี่ทำไมมึงไม่บอกกูบ้างอะมึงจะปิดบังทำไม กูไม่ใช่เด็กแล้วนะเว้ย ไอ้ยักษ์กูไม่อยากให้มึงมาต้องกังวลเรื่องพวกนี้เว้ย กูอยากให้มึงโฟกัสเรื่องทำแชมป์แล้วก็เรื่องเรียนก็พอ ถ้ากูเป็นภาระมากแล้วเนี่ย มึงไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ แต่กูรับปากแม่ไว้แล้วไง แม่ ว่าไงยักษ์ว่าไงเย้ วันนี้อยากชกชนะด้วยแหละแม่ อีกนิดเดียวอยากก็ได้เป็นแชมป์แล้วนะครับ เก่งปะ เก่งสิลูก ยักษ์ลูกแม่ได้เก่งที่สุดเลย ยักษ์ช่วยไปบอกพี่พยาบาลข้างนอกให้หน่อยนะ ว่าแม่อยากเช็ดตัว ได้ครับแม่ งั้นเดี๋ยวเย้ไปรอข้างนอกดีกว่านะแม่เนาะ เดี๋ยวก่อนเย้แม่มีเรื่องจะคุยกับเย้ก่อน นั่งก่อนสิลูก ได้ครับแม่ วันนี้อาจารย์หมอบอกแม่ว่า การผ่าตัดมะเร็งเต้านมของแม่ มันมีผลข้างเคียงนิดหน่อย มันยังไม่หมดนะมันลามไปที่กระดูกที่ขาด้วย เย้แม่ฝากความฝันน้องด้วยนะลูก ให้น้องช่วยเอาบ้านของเราคืนมานะพี่เอ๊ะให้น้องช่วยเถอะนะพี่ เธอไม่ต้องแบกความหวังของแม่ไว้คนเดียว ไม่ต้องแบกความฝันของใครไว้คนเดียว พี่จะเอาเงินน้องไปหมดเลยก็ได้นะพี่เอ๊ะแต่ถ้าแม่งหนักมากนักเนี่ยฝากมันลงบ้างนะพี่ ให้น้องช่วยถือนะ กูขอโทษไปยักษ์ ไม่เป็นไร พี่ยังทำกันอยู่แล้วนี่
เคยลืมแม่แม้แต่ จ้าเรียบร้อยแล้วจ้า รับหน่อยรับหน่อย กินกันได้เลย นานๆกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ อุ้ยพูดเหมือนเราเป็นแม่อีก อ้าวเด็กๆกินข้าวกันแล้วนะลูก โกรธอีก น่ากินมากเลยนะครับ เนี่ย นี่มีแต่ของโปรดของพี่เยแล้วก็ยักษ์ทั้งนั้นเลยนี่นานิพารู้ได้ไงครับเนี่ย สมัยก่อนน่ะ ตอนคุณวันอยู่เนี่ยเขาชอบทำให้พวกเรากินกันอย่างแกงเขียวหวานไก่กับไข่เจียวใส่หอมใหญ่เนี่ย ของโปรดของยักษ์เขาส่วนไข่พะโล้เนี่ย ของโปรดของโอเยะเลยนะเอากินลูก น้าขอโทษนะน้าไม่รู้ว่าสูตรเด็ดของคุณวันเป็นยังไง แต่ว่าน้าก็ทำสุดฝีมือ คิดว่าน่าจะพอกินกันได้นะ ลองดู กินใช้ได้เลยครับ อร่อยเลยครับนานิพา อร่อยจริงด้วยครับ อร่อยจนเปิดร้านอาหารได้เลยนะครับ เนี่ย จริงด้วยครับ เอาไป5 ดาวเลยครับ อืม เหลืออีกปัญหาหนึ่งยังไม่จบ รีบเดินยังไงวะ พี่เอ๊ะทำแบบนี้ไม่ใจร้ายกับนานิพาเขาไปหน่อยเหรอวะ กูทำอะไร กูยังไม่ทำอะไรซะหน่อย กูแค่ไม่อยากกิน กูไม่กินแค่นั้น แต่เขาอุตส่าห์ตั้งใจทำให้เรานะเว้ย พอเลยยักษ์แค่เขาทำผมปวดให้มึงก็ใจอ่อนแล้วเหรอวะ ไม่เกี่ยวกันเปล่าวะ เฮ้ยใจเย็นกันก่อนนะครับพี่น้องพระเดชศึกเพิ่งจะดีกันเนาะ เออ เชื่อว่าเราแยกย้ายกันไปนอนก่อนดีกว่า น้องพี่หมอเนาะ เออ นั่นดิ วันนี้ก็เหนื่อยกันมากแล้วอะ เป็นงานแบบว่า ไปยักษ์ไปพักผ่อนกัน แฟนบ้านนี้ขึ้นเหนื่อยทุกคน กูไปนอนก็ได้ พรุ่งนี้ต้องรีบตื่นกันแต่เช้า วันสำคัญของแม่ แต่ว่า คนที่นี่กูลืมไปแล้วมั้ง พี่ หน้าที่ของแฟนที่ต้องคอยช่วยเคลียร์ใจ พี่น้องที่เขาทะเลาะกัน พี่เอ๊ะน้องเอง แม่สวยเนาะ เห็นแล้วก็คิดถึงสมัยก่อนเหมือนกันนะ แต่เราสองคนนี้ก็ไม่เปลี่ยนไปเลยนะ ตีกันตั้งแต่เด็กยันโต ก็มึงชอบพูดมากไอ้ยักษ์ เอ้า พูดมากอะไร แล้วใครอะที่ไม่ชอบพูดก่อนอะพี่เอ๊ะไปด้วยกันหน่อยดิ ไปไหนกูไม่ไป ไม่ไปอะไรก็ลุกมาแล้วเนี่ย มาเร็ว ไอ้ยักษ์ไปไหนเนี่ย อย่าโกรธกันนะครับ แม่ ดีเพิ่งเคยทำครั้งนี้ครั้งแรกเลยอะอาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่ อย่าโกรธกันนะครับ แม่เขาไม่โกรธหรอกพี่ดี แม่ต้องดีใจสิอีกนะ ที่แฟนลูกชายอ่ะ มันทำให้เองขนาดเนี้ย เออ มาทั้งสองคนเลย นั่งรอยกันมา
แล้วยอมรับเป็นแฟนนะที่บอกว่าไม่ใช่แฟนไง ยิ้มเฉย อ้าวพี่เอ๊ะยักมาแล้วเหรอ ร้อยสวยเหมือนกันนะเราอะหมอ ตรงไหนกี่โมง ลบน้อยอะโอ้ยช่วยพ่อยกนี่ไปไว้ในครัวหน่อยปะไป นะครับ เอาวางไว้ตรงไหนดีครับ ตรงนี้จ้ะ ขอบคุณนะ โอ้ยยอยักษ์เดี๋ยวไปช่วยพ่อทำห้องที่รีสอร์ทเลยนะ ครับ ไป ผมนึกว่าพ่อจะลืมแม่ไปแล้วสิครับ พ่อไม่เคยลืมแม่ แม้แต่วันเดียว ถ้างั้นทำไมพ่อต้องทิ้งเราไปหลังจากแม่ตายด้วยอะครับ อยู่ต่อ ตอนที่ ไม่ได้ น้าเจอพ่อของโอเยะกับยอยักษ์ครั้งแรกอะนะน้าก็จำไม่ได้หรอกว่าเขาเคยเป็นแชมป์โลกมาก่อน เมาเละ แล้วก็ไปมีเรื่องกับนักเลงทุกที่ เมาเอะอะโวยวายตลอด พ่อไม่ได้ทิ้ง แต่พ่ออยู่บ้านหลังนั้นไม่ได้ พ่อมองไปทางไหนนะก็เห็นแต่แม่เขา ตอนนั้นน่ะ พ่อแม่งโคตรทังเลย ถ้าพ่อยังทำค่ายมวยต่อน่ะ พวกเอง2 คนก็จะลำบาก พ่อเลยตัดสินใจยกทุกอย่างให้แกเยะ แล้วพ่อก็เดินทางไปเรื่อยๆ พ่อน่ะไม่อยากมีชีวิตอยู่แม้แต่วันเดียว แล้วน้าทำยังไงอะครับ เดินกลับไปช่วยอะครับ น้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำแบบนั้นทำไม เหมือน ทุก เขา การ เลย ตัดสินใจ มันมีทางแยกรอเราเสมอ ใช่ เหมือนวันนั้นที่ตัวเองเมาเละแล้วเขาก็เลือกเรา ย่าผมเคยสอนไว้แบบนั้นนะครับ อื้อหือ ผมขอโทษครับพ่อ พ่อน่ะ ต้องขอโทษเอง เยะ เองเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีมาก ดีกว่าพ่อซะอีก ถ้าแม่เองอยู่นะเขาคงภูมิใจในตัวเอง เหมือนกับพ่อก็ภูมิใจในตัวเอง แต่มันโคตรยากเลยอ่ะพ่อ ทำดีมากเลยเว้ยพี่เอ๊ะน้องโตมาอย่างดีเลย ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโกทินังเปตานังอุปกัปปติ นี่เป็นไทยสไตล์มากนะ คนต่างชาติไม่เข้าใจ รับไปสิ การให้แตกก็คือเหมือนกับว่า ได้เป็นครอบครัวเดียวกัน น้าไม่ได้ให้ขาดหรอก เอาไปหมุนได้เงินมาแล้วค่อยเอามาคืนน้าก็ได้ แต่ว่า น้ารู้ ว่าเธอไม่ค่อยชอบน้า แต่ว่าจริงๆน้าไม่เคยคิดว่าจะมาแทนที่แม่ของพวกเธอเลยนะ รับไปเถอะนะอย่าไป อย่าให้หายนะ ครับ นานิพาครับพะโล้ยังมีอยู่ไหมครับ แม่เคยบอกว่าพะโล้ยิ่งทิ้งไว้ค้างคืนยิ่งอร่อยครับ
ดน้ำหูน้ำหน่อย นึกว่าแค่ที่แกงชอบกินไข่พะโล้ เดี๋ยวว่า สิอยากไปก่อนเลยหน่อยดิส่งให้บ้านดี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 อยากดีอยากไปแหลมดีอ่อนหนูพี่เย่ต้องแต่งกันสิต้องกอดด้วย ฝีมือต่อยมวยทะเลเราเป็นไงบ้าง เอาเรื่องอยู่นะ นี่หมอเคยต่อยมาก่อนแล้วปะเนี่ยมวยทะเลอ่ะ ไม่อ่ะ เคยเห็นแต่ตามเน็ต นี่เพิ่งเคยลองครั้งแรกเลย แต่ก็สนุกดีนะ ได้ต่อยชนะอยากด้วย ครับเก่งครับเก่ง งั้น เอางี้ปะหมอก็มาต่อยกับเราทุกปีเลย เดี๋ยวเรา จะยอมให้หมอชนะตลอดไปเลยเนาะ เรื่องแบบนี้ก็ต้องดูพฤติกรรมก่อนปะปีหน้าค่อยว่ากัน ว่าหน้ามาต่อยมวยด้วยเปล่า เออ ยักษ์ นอนสบายนะพี่เอ๋เอ้ามาด้วยกันไหมไปมารับหน่อยกินแล้วอย่าเหลือไปทิ้งด้วยนะจ๊ะบนน้ำตกอย่างเงี้ย คิดถูกนะเนี่ยที่มาที่เนี่ยไว้คราวหน้าเราดูการประกอบกับไม่ได้เห็นขนาดคุณบอกน่ารักกันดีแต่งั้นน่ะข้อนี้เองเหรอขอรางวัลให้ผม ขอรางวัลอีกรอบ เราจะเอาเลย เสียงน้ำตกดังมาก ว่าแล้วผมคิดนะ เปลี่ยนซีนกันนิดนึงเราแบบว่า เปลี่ยนซีนว่ะอ่ะตาคู่นี้ปะมาชนเพลงนี้ใครขอ พ่อขอเองมาขึ้นมาร้องกันโอ้ยยอยักษ์ไป ไปช่วย ไปเร็วไปเร็วเฮ้ยมองทางโน้นไม่มีมองทางนี้ไม่เจอมองทางไหนถึงเจอในกันที่เรียกว่ารักอยากจะพบเธอจริงๆเธอช่วยหน่อยได้ไหม คือไม่เหมือนสมัยก่อนที่ร้องกันในครอบครัวตัวเอง In love อะไรใจคงร้องเป็นเพลงว่า เห็นแม่ตัวเอง
เดี๋ยวพร้อมกันนะครับ1 2 3 เหมือนเด๊ะ อยากเข้ามาหน่อยอยากเข้ามาหน่อยนิดหน่อย ยิ้มกว้างๆเลยครับ1 2 3โอเคสวยงามครับ หมอขึ้นมาถ่ายด้วยกันลูก มาขึ้นมา มาสิ มาสิลูก มาเลยมา ไอ้น้อง มาถ่ายรูปครอบครัวให้อาหน่อย มาขึ้นมาถ่ายรูปด้วยกันลูก มา มาหน้า ฝากด้วยครับ ได้ครับ มา เนี่ยเป็นแฟนลูกชายพ่อน่ะ มันก็เหมือนครอบครัวเดียวกันอยู่แล้ว พ่อขอบใจมากนะ ที่ดูแลลูกชายพ่ออย่างดีอ่ะเอามา ถ่ายแล้วนะครับ1 2 3เดี๋ยวขออีกรูปนะครับ1 2 3โอเคครับ หัวใจใหญ่ๆครับพ่ออีกบิ๊กฮาร์ด 1 2 3โอเคครับ เอาไปจิ้มแก้ม เอาคืนมานะ เอาคืนมานะเว้ย แกจะไปทำไมวะไอ้ดี แกไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วนี่ นั่น ไม่ต้องแกอยู่แล้ว ความทรงจำที่ลืมไปแล้วมันกลับมา อยู่นี่เอง คิดอะไรอยู่อ่ะ อยากเชื่อไหมเราเป็นเด็กที่เคยสงสัยว่า พ่อกับแม่รักเราบ้างหรือเปล่า หรอ เอาดี เมื่อกี้เราโคตรอิจฉายักษ์กับพี่เย้เลยอะในที่สุดยักษ์ก็รู้ว่า พ่อเขารักยักษ์กับพี่เย้มากแค่ไหน รักมากขนาดเผื่อความรักมาให้เราด้วยซ้ำพอเราเป็นเด็กนะ เราจำได้ว่า พ่อกับแม่เรายุ่งมาก เดินทางตลอดเวลาเลยอะจะมีก็แต่คุณมนตการคนเดียวนี่แหละ ที่คอยอยู่กับเราทุกงานเลย ทำหมดแล้วครับคุณมนทการ ไหนย่าดูซิพังๆแต่มันก็ยังดูสวยอยู่นะ สวยแบบพังๆไง ช่วยแบบพังๆมีด้วยเหรอครับ นี่สิไม่ใช่ว่าจะต้องสมบูรณ์แบบอย่างเดียวถึงจะสวยนะ พังๆก็สวยแบบพังๆแล้วทำไมโรงเรียนต้องจัดงานวันพ่อวันแม่ด้วยเหรอครับ โอ้โห นั่นสินะ แต่ไม่ว่าจะวันไหน วันดีก็ยังมีคุณมนตการของวันดีอยู่ทุกวันนะ ขอบคุณครับ มากอดชาร์จพลังกันหน่อย ทั้งงานวันพ่อหรือว่างานวันแม่ ก็มีแต่คุณมนตการจริง ๆ ที่คอยเห็นเราอยู่เสมอเราว่า เราจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าพ่อกับแม่เคยบอกรักเราบ้างไหมหรือว่าก่อนของพวกเขาเป็นยังไง นี่ก็คิดอย่างนี้จริงๆเหรอยอยักษ์ ๆ ครับ ผมว่า เราต้องหาทางปลดล็อกปมในใจของหมอดีกันนะครับ ลืมตาได้แล้วลูก อะไรอ่ะ อยากให้ทุกวันเป็นวันดีๆ
เก่งซะด้วย ยิ้มหน่อยครับเดี๋ยวคุณพ่อฮัลโหลเอาดูสิลืมตาแล้วเนี่ย น่ารักจังเลย หลาน เก่งด้วย ใช่ไหม แม่ครับ ถ่ายผมนะครับ ได้หนูยิ้มนะลูกนะยิ้มไปกล้องหน่อยเลย น่ารักน่าชังจริงๆเลยลูกพ่อ ลูกผมเองครับ มาแล้วยิ้มครับแล้วตั้งชื่อให้หลานชื่อว่ายังไงอะ อ๋อ เราคิดไว้เลยครับแม่ ชื่อวันดีค่ะหนูอยากให้เขามีแต่วันดีๆเลยค่ะแม่เลยสิเนี่ยมองกล้องหน่อยฉันลองมองกล้องหน่อยครับโอ้ เก่งจังเลยลูกพ่อ นี่เขาชอบกล้องเลยนะเนี่ยดูดิ คุณมนทการ ดีเนี่ยเป็นความรักของพวกเราทุกคนรู้ไหมเพิ่มพลังกัน กอดไม่ต้องใช้ตังค์กอดชาร์จพลัง กอดได้บ่อยๆ ไม่ต้องกัก แหม เดี๋ยวนี้มีแลกไลน์กับคุณมนทการด้วยนะ นี่ตั้งใจจะสืบความลับอะไรเราปะเนี่ย เห็นกันหมดแล้วขนาดนี้นะมีอะไรเป็นความลับด้วยเหรอ ไอ้บ้า แต่วันนี้มันโคตรดีเลยอะรู้ปะ หมอ หลังจากนี้ทุกวันของหมอ จะมีแต่วันดีๆนะ ไปแล้ว สมควรปล่อย MV ได้แล้ว ไม่ได้กลับบ้านกันพอดี เพราะงั้นน่ะ เราถึงชอบให้ความสำคัญกับวันพิเศษต่างๆไงจะวันเกิด วันเรียนจบ หรือว่าวันครบรอบต่างๆ เพราะว่าวันพวกนั้น เราจะได้เห็นรอยยิ้มที่มีความสุขมากๆของใครหลายคนเลย รอยยิ้มที่มีความสุขจนเราไม่ต้องสงสัยเลยอะว่ามีคนที่รักพวกเขาจริงไหม ที่มีเธอแค่สองเรามีกันเท่านั้นก็พอแล้วดีที่ฉันมีเธอมันดีในตอนที่มีเธอฉันขอเพียงเธอคนนี้ก็ดีที่สุดเลย ส่งคนมาขอท้าแล้วเหรอ นี่มันต้องเห็นว่ายักษ์เจ็บไหล่อยู่แน่เลยอะรีบมาล่อเป้ามึงขนาดเนี้ย มันจะชกได้ใช่ไหมหมอ อาจจะต้องพักแล้วก็กายภาพสัก3 เดือน ตอนนี้คุณยอยักษ์ยังเห็นคนปริศนาอยู่ไหมครับ ยิ่งเข้าใกล้การแข่งขันสำคัญแบบเนี้ย ช่วยเราด้วยนะหมอ ก็ต้องช่วยอยู่แล้วสิครับ ก็ผมทีมคุณยอยักษ์เผด็จศึกนี่
โอเคทำไมน้ำตาไหลเลยอ่ะ EP นี้ อ่ะเดี๋ยวพูดเรื่องของวันดีให้จบก่อนดีกว่าเนาะแล้วค่อยไปพูดเรื่องครอบครัวของฝั่งนู้นโอเคเมื่อกี้ร้องไห้เพราะรู้สึกว่ามันเป็นซีนที่พี่แฮมอยากให้มีมาตั้งแต่ช่วง EP ที่เขามีงานเลี้ยงที่โรงพยาบาลอะที่เขาพยายามจะเล่าพูดถึงเรื่องวันดีๆอะให้กับพวกเด็กๆทุกคนอะไรเงี้ยตอนนั้นที่เราคอมเมนต์ไปในตอนรีแคปว่าเนี่ย EP นั้นน่ะน่าจะขยี้เรื่องวันดีๆมากกว่านี้เพราะว่าวันดีๆมันคือคล้องกับชื่อของเขาคือวันดีซึ่งถ้าตอนนั้นเขาขยี้มากกว่านั้นน่ะเราคงร้องไห้ในตอนนั้นแหละแต่สุดท้ายเขาก็เอามาขยี้เหมือนกันนะแต่ขยี้ใน EP นี้ว่าทำไมชื่อวันดีมันถึงมีความหมายเหมือนเป็นชื่อเรื่องของเรื่องนี้คือวันดีวิทยาและมันเป็นการที่รู้จักวิธีเล่าพูดอย่างนี้ดีกว่าเขาไม่ได้เขาต้องหาวิธีเล่าแหละว่าชื่อวันดีมันคืออะไรแต่คือเขาไม่มีตรงไหนที่จะลงได้ที่ดีที่สุดเท่ากับตรงนี้แหละคือการที่วันดีได้เห็นว่าครอบครัวของยอยักษ์เขาอบอุ่นแค่ไหนอบอุ่นจนกระทั่งที่วันดีรู้สึกอิจฉาอบอุ่นจนกระทั่งรู้สึกว่าฉันไม่เคยเห็นว่าพ่อแม่ฉันจำไม่ได้แล้วว่าพ่อแม่รักฉันตอนไหนหรือเคยบอกรักฉันหรือเปล่ามันลืมไปแล้วมันเก่ามากมันนานมากก็เลยกลายเป็นรู้สึกว่าอันนี้คือปมในใจของตัววันดีที่รู้สึกว่าฉันรู้สึกสิ่งนี้มาตลอดแล้วก็รู้สึกว่าฉันเคยถูกรักบ้างไหมกลับกันไอ้ปมในใจเนี่ยมันถูกพัฒนาขึ้นมาจนถึงวันดีโตขึ้นจนกลายเป็นคนที่รู้สึกว่าฉันต้องทำให้ทุกคนมีวันดีๆเหมือนกันทำให้ทุกคนมีความสุขทำให้ทุกคนมีวันที่พิเศษเพราะรอยยิ้มที่ทุกคนเห็นมันทำให้เรารู้ว่าพวกเขาดีใจและพวกเขายังต้องการความรักอยู่เหมือนที่ฉันก็ต้องการความรักเหมือนกันเพราะเราชอบที่ปมของเขามันเป็นปมที่ต้องการความรักปมที่ขาดความรักแต่มันไม่ได้เป็นปมขาดความรักที่เป็นแบบเชิงลบที่เหมือนกับว่าฉันต้องไปหาคนรักคนนู้นมาฉันต้องม่วงคนนู้นคนนี้ไปทั่วเพื่อจะรู้สึกว่าฉันได้รักไม่ใช่แต่เขากลับเอาการที่เขาขาดความรักหรือรู้สึกว่าฉันขาดเป็นพลังงานบวกในการเติมให้คนอื่นว่าคนอื่นก็คงจะขาดความรักเหมือนเขาเนาะฉันก็อยากจะให้เขาทุกคนมีวันดีๆหรือวันพิเศษเหมือนที่ฉันอยากให้มีเหมือนที่ฉันอยากได้แล้วว่าอันนี้คือบวกมากแต่ความบวกนั้นมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากที่คุณมนการหรือคุณย่าเขาเนี่ยสอนมาดีมากวันที่พ่อแม่เขาไม่อยู่แล้วของเล่นพังของมันพังแล้วมันจะสวยได้ยังไงเหมือนพ่อแม่เขาเสียไปแล้วชีวิตเขาจะสวยงามได้ยังไงเหมือนแบบไม่มีวันพ่อวันแม่แล้วแต่คุณมนการบอกว่ามันก็สวยแบบพังๆได้นี่ถูกป่ะเพราะว่าทุกๆอย่างมันก็สวยในความไม่สมบูรณ์แบบนั้นได้เหมือนที่ตัววันดีก็สวยได้แม้จะไม่ต้องมีพ่อกับแม่แล้วเขาสามารถเป็นคนที่มีความสุขได้เขาสามารถเป็นคนที่พร้อมจะรับความรักของใครก็ได้หรือพร้อมที่จะให้ความรักใครก็ได้เราว่าฉากนี้ทรงพลังมากแล้วก็อิมแพคมากๆเฮ้ยเดี๋ยวขอตั้งสติก่อนเดี๋ยวเสียจะบูบี้เกินไปเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้ตัววันดีเขามองปมของเขาไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็เอาปมนั้นมาใช้ในด้านที่ดีแต่ถามว่ายังปมนั้นยังมีอยู่ไหมยังมีอยู่เหมือนที่เคยบอกในหลายครั้งแล้วว่าคือเหมือนพี่เคยพูดในหลายครั้งแล้วว่าปมของเราส่วนใหญ่ที่เราเป็นคนนิสัยแบบนี้ทุกวันนี้ที่เราทำแบบนี้ทุกวันนี้ส่วนใหญ่เรื่องแบบเนี้ยมันเกิดในช่วงที่เราเด็กๆไม่เกิน7 ขวบเป็นช่วงที่เราตัดสินใจอะไรไม่ได้ดีมากนักเป็นช่วงที่เราจดจำอะไรได้ติดตาและจดจำได้เหมือนขึ้นใจแล้วมันจดจำไปในกล้ามเนื้อของเราไปในความฝันของเราในจิตใต้สำนึกของเราช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลาที่หากมีอะไรเกิดขึ้นถ้าเราเป็นคนดีถ้าเราได้รับแต่เรื่องดีๆในช่วงนั้นมันก็ทำให้เรามีสารดีๆเป็นสารตั้งต้นในการให้ชีวิตของเราในตอนนี้มันมองภาพทุกอย่างดีแต่ถ้าสมมติเรามีปมไม่ดีในช่วงนั้นมันก็จะกลายเป็นเนื้อร้ายทำให้เราตอนโตขึ้นมาทำร้ายเราในมุมอื่นๆแต่แม้กระทั่งวันดีโดนเนื้อร้ายตัวเนี้ยเป็นเรื่องไม่ดีแต่เขาสามารถที่จะเอามันไปเป็นพลังงานบวกได้กับคำถามที่ว่าเขาเคยได้รับความรักหรือเปล่าแล้วสุดท้ายชอบมากที่ย่าเขามาเปิดว่าเธอเคยได้รับความรักนะพ่อแม่เธอตั้งชื่อเธอก็คืออยากให้เธอเป็นมีชีวิตทุกอย่างทุกวันแบบวันดีๆ
แล้วพอเขาเห็นซีนเนี่ยมันทำให้เขารู้ว่าเขาครั้งหนึ่งพ่อแม่เคยรักเขาแล้วชื่อเขาก็มีความหมายที่ไม่ใช่แค่ตัวเองรู้สึกว่ามีวันดีๆแต่เขาสามารถเป็นวันดีๆให้กับคนอื่นด้วยได้เหมือนกันแล้วว่าตรงนี้คือแบบสุดมากๆรู้สึกว่าเป็นการที่แบบเป็นการร้อยเรียงเรื่องได้แบบได้พลังได้ทรงพลังดีสำหรับรู้สึกว่าตรงนี้อิมแพกมากๆนะและชอบมากๆเลยมันทำให้เห็นว่า1พ่อแม่รักเราด้วย2คือชื่อมันมีความหมายในตัวของมันมีเรื่องราวให้เราบอกกล่าวมันมีแบ็กกราวด์สตอรี่เหมือนชื่อพี่แฮปอย่างเงี้ยมันมาจากอะไรมันมาจากคุณแม่ชอบดูละครเรื่องนึงมากในปีนี้ในช่วงนั้นคือมันมีคนที่ชื่อว่าแฮมอยู่ในเรื่องแล้วคุณแม่ชอบมากแล้วเลยเอาชื่อนั้นมาตั้งแต่การที่คุณแม่ชอบมากหมายความว่าคุณแม่อยากให้เรามีความสุขเหมือนตัวละครในเรื่องตัวนั้นก็เลยเอาชื่อนั้นมาตั้งเป็นชื่อของเราเพราะอยากให้เรามีความสุขทุกๆวันเหมือนกันก็เลยทำให้รู้สึกว่าอินและเข้าใจกับความหมายของวันดีๆมากๆว่าชื่อของคนเรามีความหมายมันมีที่มาที่ไปซึ่งที่มาที่ไปตรงนั้นแหละมันคือสารตั้งต้นและเมื่อความรักแรกที่พ่อแม่ให้กับเราในตอนนั้นก็เลยแบบเข้าใจมากๆว่าทำไมวันดีถึงแบบรู้สึกขาดและเพราะวันนี้ได้เห็นวิดีโอเทปก็ถือรู้สึกว่าเขาได้เติมเต็มอีกครั้งแล้วเขาทำให้เขาได้รู้ว่าจริงๆแล้วทำไมเขาถึงชอบวันที่มีวันพิเศษทำไมเขาถึงชอบวันที่เป็นวันเกิดวันครบรอบต่างๆเพราะเขาอยากเห็นรอยยิ้มของคนอื่นที่มีความสุขเมื่อได้รับความรักเพราะฉะนั้นตัวเขาเองก็อยากจะรู้สึกเหมือนที่เขารู้สึกเหมือนกันรวมถึงการที่ชื่อของเขาคือวันดีก็อยากจะมีวันดีๆเหมือนคนอื่นที่เขาหันไปหาใครแล้วก็ได้รับรู้ว่าเขาได้รับความรักเหมือนกันจากใครสักคนหนึ่งที่ยิ้มให้เขาอยู่นั่นคือยอยักษ์ใน EP นี้แบบจบตัวนี้แล้วอยากได้นะโคตรดีรู้สึกว่าตัวเนี้ยชอบมากๆถือว่าเป็นการขยี้คำว่าวันดีๆที่เราต้องการให้แบบถึงใจมากๆคือรออะไรแบบนี้แหละจริงๆรอแต่ EP นั้นแล้วแต่สุดท้ายมาออกใน EP นี้โอเคแต่ถึงให้คลายปมในใจแล้วเราว่าปมในใจของวันดียังมีเรื่องของการที่ว่าเขายังกลัวการข้ามถนนอะไรอยู่ใช่ไหมอาจจะเพราะอุบัติเหตุพ่อแม่เขาทำให้เขาเสียชีวิตเขายังกลัวตรงสิ่งนั้นอยู่แต่อย่างน้อยเขาได้รู้แล้วว่าชื่อเขามีความหมายแล้วเขาได้รู้ว่าความรักเขาสามารถส่งต่อได้พอเรานึกถึงเขาดูตัวละครตัวนี้อาจจะที่พี่แฮมอินเป็นพิเศษอาจจะเพราะว่าวันที่ความหมายของชื่อถึงจะเป็นชื่อแฮมก็ตามแต่มันมีความที่มันคล้องกับเรื่องที่มาที่ไปคล้ายๆกับเขาและสิ่งที่มันเกิดกับพี่แฮมคือพี่แฮมจะต่างเขาตรงที่ว่าพี่แฮมได้รับความรักเต็มที่มากจากคุณพ่อคุณแม่และพี่แฮมก็รู้สึกว่าความรักของพี่แฮมมันเยอะมากจนสามารถที่จะแชร์คนอื่นได้แล้วเราจะมีความสุขทุกครั้งเมื่อเราได้อวยพรวันเกิดให้คนอื่นเราได้เห็นคนอื่นมีความสุขในวันสำคัญวันพิเศษหรือวันดีๆแล้วก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้ซึ่งอันเนี้ยทำให้รู้สึกว่าเราชอบมากๆเลยในการที่จะเห็นคนอื่นยิ้มในวันที่เป็นวันพิเศษของเขาหรือเราได้ทำอะไรดีให้พวกเขาแล้วเขาได้เอนจอยเขาได้มีความสุขหรือเราไม่รู้หรอกเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เข้าไปเติมเต็มส่วนที่เขาขาดมันมีประโยชน์หนึ่งที่พี่แฮมเคยได้จากพี่ที่เทียมงานคนหนึ่งคือเราซื้อของขวัญวันเกิดไปให้เขาเป็นสาวโสดไม่มีเขาพูดประโยชน์หนึ่งบอกว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีใครซื้อของขวัญวันเกิดให้เขาเลยและอันนี้คือที่พี่แอมให้ไปคือของขวัญชิ้นแรกในชีวิตเขาตอนนั้นเราว้าวมากว่าแบบเฮ้ยมันมีคนไม่เคยได้ของขวัญวันเกิดด้วยเหรอวะพ่อแม่ไม่ออกของวันเกิดด้วยเหรอวะสิ่งที่เรารับรู้มากคือพ่อแม่เขาก็เสียไปตั้งแต่เขาเด็กๆเขาอยู่กับคุณย่าที่อายุเยอะแล้วของขวัญวันเกิดที่คุณย่ามีคุณย่าก็ไม่ได้ให้แบบเต็มที่คุณย่ารู้สึกว่าเพราะคุณย่าไม่ได้ร่ำรวยอะไรวันเกิดที่เขาได้คือการได้แค่เหมือนกับว่าได้กินข้าวด้วยกันได้อวยพรวันเกิดด้วยคำพูดไม่มีของขวัญไม่มีอะไรทั้งสิ้น
แล้ววันที่เราให้ของขวัญเขาไปอะเรารับรู้เลยว่าเขาซาบซึ้งมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้ของขวัญนั้นไปมันทำให้กลับมาคิดว่าเฮ้ยถ้าเรามีโอกาสอะแล้วเรามีความสุขอะแล้วเราได้เผื่อแผ่ความสุขนั้นไปอะเราไม่รู้เลยว่าความสุขนั้นนะมันจะไปถึงผู้รับแบบไหนมากน้อยแค่ไหนสำหรับบางคนได้ของขวัญวันเกิดไปได้รอยยิ้มจากเราไปมันอาจจะเป็นของขวัญที่เขาแค่โยนทิ้งไปก็เรื่องของเขาพอเราได้ให้แล้วแต่กับบางคนมันอาจจะยิ่งใหญ่มากๆมันอาจจะเป็นเบสโมเมนต์ของเขาในชีวิตก็ได้ก็เลยรู้สึกว่านี่แหละคือแบบบางครั้งเราสามารถเป็นวันดีๆให้กับใครก็ได้คือสิ่งที่รู้สึกว่าเรื่องนี้พยายามจะเล่าแบบนั้นแล้วก็รู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่อยากเห็นจากซีรีส์เรื่องนี้ว่าทำไมมันถึงชื่อวันดีวิทยาแล้วไม่ตัวมันถึงชื่อวันดีเพราะมันควรจะเป็นวันดีๆให้กับใครสักคนหนึ่งก็เลยแบบชอบมากแล้วก็เป็นเหตุผลที่พี่แฮมทำช่องนี้ด้วยนะเพราะว่าพี่แฮมทำช่องนี้ครับพี่แฮมรู้สึกว่าแค่ว่าการที่เราได้เล่าอะไรออกไปการที่เราได้พูดอะไรออกไปมันอาจจะมีคนที่ฟังพี่หรือคนที่ไม่ได้ฟังพี่แต่รู้สึกว่าสิ่งที่เราได้สื่อสารออกไปบางครั้งมันแค่เข้าไปช่วยคนหนึ่งคนเขาได้เก็ตไอเดียอะไรบางอย่างเขาได้รู้สึกอะไรบางอย่างหรือฉุดเขาออกมาจากความทุกข์ความเศร้าอะไรบางอย่างเป็นเพื่อนของเขาในยามที่เขากินข้าวมื้อเย็นหรือเป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้รู้สึกว่าเขาได้มีความสุขในช่วงเวลาหนึ่งมันอาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่สักคนหนึ่งที่รู้สึกตอนหนึ่งคลิปสำหรับพี่แฮมโคตรมีค่ามากๆแล้วเฮ้ยโอเคออกจากเรื่องนี้ดีกว่าพอยิ่งพูดยิ่งร้องไห้โอเคเรามาพูดเรื่องครอบครัวของยอยักษ์บ้างดีกว่าที่จริงยอยักษ์ครอบครัววันนี้ก็เป็นเบสซีนเบสหนึ่งตอนแรกจะยกเบสซีนเบสที่อยากให้ยกก็คือซีนที่พี่น้องต่อยกันแล้วกอดกันก่อนจะรู้ความจริงว่าแม่ฝากฝังอะไรเอาไว้ซีนนั้นก็ชอบมากที่ตัวของเกรซเล่นกับตัวโตนะแต่มาสู่พอมาเจอฉากนี้ไปยกให้ซีนนี้แล้วกันซีนที่ย่าเล่นกับหลานนะไม่ใช่ย่าเล่นกับวันดีนะย่าเล่นกับหลานแล้วก็จังหวะที่ย่าแล้วตอนที่วันดีดูเทปอันนั้นคือเป็นซีนที่แบบแบบทรงพลังมากชอบที่อินเล่นแล้วแบบรู้สึกว่าเขาอยู่ในนั้นเขาอยู่ในวิดีโอตรงนั้นจริงๆอะไรอย่างเงี้ยโอเคพอมาฝั่งครอบครัวเนี่ยก็มีปัญหาเหมือนกันครอบครัวนี้พี่ชายผู้แบกรับความหวังของทุกคนเอาไว้ของครอบครัวเอาไว้เพราะพ่อก็เหลวแหลกแล้วเพราะพ่อเสียแม่ไปก็คือทำอะไรต่อไปไม่ได้รู้สึกว่าค่ายอยู่ต่อไปได้ถ้ามีเขารับผิดชอบค่ายต่อไปค่ายคงเจ๊งแน่นอนฝากไว้กับลูกแล้วตัวเองก็เหมือนไปมีแฟนใหม่ลูกก็เหมือนว่าทำไมต้องทิ้งให้ฉันถูกปะเพราะเขากับแม่ที่ทิ้งความหวังว่าขอให้ส่งเสริมความฝันของน้องชายด้วยนะขอให้ไปอยู่เป็นเสาหลักขอให้อยู่นี่เป็นแบบว่าคอยช่วยเสริมความฝันของน้องชายให้เป็นจริงด้วยเด็กคนหนึ่งที่รับความหวังจากทุกๆคนลงมาฝากเอาไว้กับตัวเองในชีวิตคนหนึ่งเราไม่ควรแบกความหวังให้ใครนะครับผมเราควรแค่แบกให้ตัวเองก็เหนื่อยแล้วแต่การที่เขารับความหวังของคนอื่นความคาดหวังของคนอื่นมาแบกไว้มันเหนื่อยมันมีประโยชน์หนึ่งที่พี่แฮมจะชอบพูดกับลูกดวงหรือคนที่ดูดวงกับพี่แฮมว่าแบบโดยเฉพาะคนที่เขาแบบแบกทุกอย่างไว้กับตัวเองนะว่าบางทีเลทอิโกบ้างก็ได้เซโนบ้างก็ได้บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องแบกอะไรเอาไว้ให้กับตัวเองทุกอย่างก็ได้เราเลือกได้ว่าเราจะแบกหรือไม่แบกอะไรในกรณีเนี่ยจริงๆตัวโอเยเขาเลือกได้นะเขาเลือกที่จะแชร์กับน้องเขาและบอกได้ว่าสถานการณ์ตรงนี้เป็นยังไงอยากให้น้องเขาเป็นยังไงช่วยเหลือกันยังไงสิ่งนี้ไม่เคยเกิดกับพี่แฮมตรงที่ว่าพี่แฮมเหมือนก็คิดอย่างนี้เหมือนกันคือแบกทุกอย่างไว้เลยครอบครัวฉันจะเลี้ยงเองฉันจะหาเงินดูแลพ่อแม่เองทุกอย่างฉันต้องช่วยเหลือคนในครอบครัวให้ได้ครบทุกคนทำประกันนู่นนี่นั่นไว้เผื่อนู่นนี่จ่ายทุกอย่างจนสุดท้ายวันหนึ่งเราลืมถามน้องเราไปว่าน้องเราอยากช่วยไหมเราลืมถามน้องเราไปว่าน้องเรารู้สึกว่าน้องเราเป็นห่วงเราหรือเปล่าตัวสุดท้ายมันน้องเรารู้สึกว่าพี่แฮมแบกเยอะเกินไปโกแฮมเขาเรียกโกแฮมภาษาจีนเนาะโกแฮมแบกเยอะเกินไปให้หนูได้แบ่งบ้างนั่นแหละรู้สึกว่าว่ะจริงๆแล้วการที่คนหนึ่งแฮมจะแบกทุกอย่างไว้มันไม่เวิร์กหรอกเพราะมันทำให้เราเหนื่อยจนเกินไปสุดท้ายพอเราเหนื่อยจนเกินไปเราอาจจะอยู่กับคนรักได้ไม่ยาวก็ได้เราจะมีความสุขคนรักได้ไม่เต็มที่ก็ได้เพราะฉะนั้นอะไรที่แบ่งได้ก็ควรแบ่งบ้างนอกจากคุณเป็นลูกคนเดียวเนาะแล้วคุณต้องทำชอบเยอะแต่อะไรที่มันมีคนให้แบ่งมันมีคนในครอบครัวเดียวกันให้พูดคุยให้แชร์เราว่ามันควรที่จะแชร์เรื่องราวให้กับกันและกันอย่าแบกสิ่งนั้นไว้คนเดียว
เพราะบางทีมันหนักเกินไปกว่าที่จะรับได้ส่วนที่โอเยเป็นคือมันหนักเกินแล้วมันก็ทำให้ตัวเขาอะแบกทั้งความหวังแบกทั้งความกดดันแบกทั้งภาระไว้พร้อมๆกันซีนนั้นเป็นซีนที่ชอบที่ต่อยกันจนรู้ความจริงว่าจนเหมือนน้องตอนนั้นคิดว่าเป็นเล่นพนันไงจนพี่บอกเปล่าเว้ยแต่ที่ทำทุกอย่างเพราะน้องและแบกความหวังของแม่มาแต่ความเป็นน้องก็คือแบบแล้วทำไมต้องแบกฉันไว้เข้าใจปะฉันโกรธฉันไม่อยากเป็นภาระของใครเหมือนกันบอกฉันสิฉันจะได้ช่วยคือมันมุมมองคนละมุมมองอะพี่เป็นพี่ที่รักน้องโคตรและอยากทำเพื่อน้องสุดๆกับน้องชายที่เหมือนกับแบบไม่อยากจะรู้สึกว่าฉันต้องเป็นตัวถ่วงของในชีวิตใครอะมันคุยกันคนละเรื่องมันก็เลยต่อยกันมันเลยตีกันสุดท้ายมันลงตัวด้วยความที่ว่าหยุดเพราะว่าทุกอย่างมันเกิดจากแม่ขอไว้ก็เลยโอเคขึ้นพอโอเคขึ้นครอบครัวมันกลับมาดีเหมือนเดิมปั๊บแต่ปมที่ยังมีอยู่คืออะไรพ่อรักแม่จริงหรือเปล่าพ่อทิ้งแม่ไปหรือเปล่าซึ่งเราเชื่อว่ายอยักษ์ไม่ได้คิดแบบนั้นยอยักษ์รู้ว่ามันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่มันเป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจเพราะอะไรเพราะยอยักษ์เป็นคนที่ไม่ได้รับผิดชอบแต่แรกเราเข้าใจโอเยเพราะโอเยคือคนที่แบกทุกคนไว้แบกความหวังไว้ไม่เลยเหมือนกับแบบคนที่ควรจะเป็นหัวหน้าครอบครัวยังทิ้งไปเลยอ่ะแล้วให้ผมดูแลให้ผมแบกไว้อ่ะแล้วทำไมถึงจะมีหน้าอะไรที่ฉันจะไปรักคนนี้อีกทำไมฉันต้องรักพ่อฉันด้วยเนี่ยมันคือสิ่งที่มันเกิดจากความที่เขาอ่ะมองว่าพ่อไม่ดีพ่อไม่ได้ดูแลโดยเขาลืมคิดไปว่าจริงๆแล้วทำไมพ่อถึงเป็นแบบนั้นพ่อถึงฝากแบบนั้นสุดท้ายพอได้รู้ความจริงว่าถ้าแกไม่แบกไว้อ่ะค่ายมวยเจ๊งไปแล้วเพราะฉันคงดูแลไม่ได้ฉันจะคิดถึงแม่ทุกวันฉันอยู่บ้านนั้นไม่ได้เพราะมันรู้ความจริงอ่ะมันทำให้รู้สึกว่าอ๋อคนเรามีความจริงมุมอื่นด้วยนะเว้ยอันนี้คือความจริงของเซตที่พ่อเราพูดออกมามันทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วความจริงมันมีหลายมิติความจริงมันมีหลายความจริงและความจริงมันมีเรื่องของ point of view หรือคนมองในมุมไหนนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันมั่นใจและมันดีที่สุดคือความจริงที่มันมาจากปากของเจ้าตัวเองและมันซื่อสัตย์และสัตย์จริงและไม่โกหกนั่นคือความจริงที่สุดละแต่ความจริงที่เราเห็นนะกับความจริงที่ไม่เป็นความจริงบางทีมันคนละเรื่องกันนะเพราะเราตั้งใจจะมองในมุมสายตาของเราเหมือนกับถ้าเราเอาตัวเราไปทาบคนอื่นแล้วมองอ่ะและใช้ความคิดของเราตัดสินใจในมุมของคนอื่นอ่ะมันไม่มีทางเหมือนกันหรอกครับเพราะเราไม่รู้สถานการณ์ตอนนั้นของเขาจริงๆแล้วว่าเขาคืออะไรมันทำให้ตัวเขาตัดสินใจพ่อไปแล้วว่าพ่อไม่ดีแต่พอรู้ความจริงเขาถึงอ่อนให้และรู้ว่าอ๋อโอเคแล้วจริงๆเขาเกือบจะอ่อนให้พี่อานิพาแล้วเพราะอานิพาทำอาหารมาอร่อยมากแต่พอทำมาอร่อยมันเลยเหมือนกับตั้งใจจะแทนแม่เขาไงซึ่งเขาไม่ยอมแต่พอได้ดูความจริงว่าไม่เขาไม่ใช่ต้องการจะมาแทนแม่แต่เขาก็คือคนใหม่ของพ่อนั่นแหละแล้วเขาก็หวังดีกับเราด้วยแล้วเอาโฉนดที่ดินมาให้เราค้ำประกันด้วยความรู้สึกคือมันเปลี่ยนไปเลยนะมันพลิกไปเลยเพราะรู้สึกว่าพ่อก็ยังรักแม่อยู่นี่หว่าพ่อไม่รักแม่แล้วรู้ความจริงว่าพ่ออยู่ไม่ได้เพราะอะไรรู้ความจริงว่านานิพาก็คือคนที่มาเปลี่ยนชีวิตพ่อเหมือนกันให้พ่อออกมาจากวังวนตรงนั้นได้อาจจะเป็นคนพิเศษคนใหม่สำหรับพ่อเพราะฉะนั้นน่ะพอเขาคิดได้แบบนี้เขารู้สึกว่าโอเคมันไม่มีอะไรเลยมันเขาต่างหากที่ต้องปรับแล้วก็เปิดใจรับอานิพาเข้ามาจากการที่เดี๋ยวผมกินไข่พะโล้นะครับฉันก็นึกถึงแค่ที่แกงไปเลยสุดท้ายครอบครัวมันก็จบลงด้วยดีเนาะเพราะว่าทุกอย่างปมมันถูกคลายออกจากกันหมดเลยนะครับผมแล้วก็มันก็ไม่เหลือปมไว้แล้วว่าเกิดเพราะอะไรเพราะว่าตัวละครได้เข้าใจแล้วว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดมันมีที่มาที่ไปแบบไหนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการที่คนแปลกหน้าอะไรกันเรียกว่าคนแปลกหน้าคือเป็นอานิพานะเหมือนคนแปลกหน้าเขาหวังดีกับเราขนาดเนี้ยเขาไม่ได้หวังดีเพราะว่าเขาจะมาแทนใครแต่เขาหวังดีเพราะว่าเขามองว่าเราคือส่วนหนึ่งของครอบครัวของเขามันทำให้เป็นฉากที่เปิดใจอีกฉากนึงเป็นฉากที่ดีมากคือฉากที่กรวดน้ำการกรวดน้ำเนี่ยของเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากกว่าแฟนอินเตอร์มากคือเป็นความเป็นไทยจ๋ามากกับการที่คุณเอามือแตะต้องกันเอามือแตะตัวกันเหมือนกันเรามีเป็นครอบครัวเดียวกันแต่อานิพาเลือกที่จะไม่แตะแต่สุดท้ายอ่ะมันคือการเปิดใจยอมรับแล้วก็เลยเลือกที่จะให้มาแตะมันเป็นซีนเบาๆง่ายๆแต่ว่าไม่เห็นว่าเนี่ยครอบครัวเนี่ยได้เปิดรับคุณอานิพาอย่างแท้จริงให้มันเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรียบร้อยจริงๆใครเป็นครอบครัวทีหลังตัวของวันดีกับตัวของเชยอีกนะเพราะนั้นเป็นแฟนลูกไงมันเป็นครอบครัวตั้งแต่อัตโนมัติถูกปะแต่นี่ถือว่าเป็นการที่ลูกๆยอมรับแล้วก็ให้มาอยู่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวอย่างแท้จริงสำหรับเรารู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เข้าใจอานิพานะและอานิพาก็พร้อมจะร้องไห้ได้เลยเพราะรู้สึกว่าฉันพิสูจน์ตัวเองมาตลอดแล้ววันนี้เด็กๆเข้าใจแล้วว่าฉันน่ะ
ไม่ได้หวังอะไรฉันแค่หวังให้ชีวิตพวกเขาดีแล้วก็อยากจะอยู่กับพ่อเขาแบบมีความสุขแค่นั้นเองแล้วชอบประโยชน์ที่เหมือนกับบอกว่าทุกๆครั้งที่เราเลือกหรืออะไรอย่างเงี้ยวันที่อานิพาเขาเจอคุณพ่อคือวันที่พ่อเขามาเลตุ้มเปมากๆแล้วเขาก็เลือกที่จะเข้าไปดูแลเข้าไปชวนคุยนู่นนี่นั่นโดยที่ไม่รู้เลยว่าเขาเป็นนักมวยระดับชาติเลยก็ว่าไปซึ่งมันทำให้นึกถึงประโยชน์หนึ่งที่ตัววันดีเขาเคยเกิดก็คือการเลือก1 ครั้งมันคือเกิดทางแยกเสมอแล้วเมื่อคุณเลือกแล้วอ่ะมันจะมีทางแยกให้คุณตัดสินว่าคุณจะไปซ้ายหรือไปขวาทางเลือกคือการที่เซโนเอาหรือไม่เอาแล้วว่าจริงๆมากๆนะครับผมว่าทุกๆครั้งที่เราเกิดการเลือกหรือมีสิทธิ์ที่จะได้เลือกมันจะเกิดทางเลือกใหม่เสมอขึ้นมาเพราะฉะนั้นน่ะเราแค่ยอมรับว่าเราได้เลือกแล้วและเราจะได้รับผิดชอบแล้วเดินไปตามทางที่เราเลือกได้อย่างดีที่สุดแบบตั้งใจที่สุดว่าเราได้ตัดสินใจไม่ผิดหรือเราเลือกแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะรู้สึกว่าตรงเนี้ยคือจุดที่เราทำให้เห็นว่าตัวละครของครอบครัวต่างคนมันต่างมีปัญหานะแต่ปัญหามันสามารถจะแก้ได้ถ้าบริบทหรือครอบครัวมันยังโอเคอยู่สุดท้ายก็โอเคเคลียร์กันเรียบร้อยครอบครัวนี้นะฮะแต่ถึงจะเคลียร์กันปมของตัวละครอย่างยอยักษ์ก็ยังไม่หายไปเพราะว่ายอยักษ์เนี่ยยังมีเรื่องของการเห็นไอ้ร้านดำๆในตอนกลางคืนในตอนต่อยมวยอยู่ซึ่งเราคิดว่านั้นมันน่าจะเกิดจากปมอีกเรื่องของการที่เขามาไม่ทันแม่เสียมันทำให้เขารู้สึกอาจจะจังหวะนั้นคือตอนที่เขาต่อยมวยอยู่ถูกปะแล้วเขามาไม่ทันแม่เสียทำให้เขากลัวการต่อยมวยโดยที่เขาไม่รู้ตัวกลัวว่าถ้าวันนึงเขาต่อยมวยอยู่แล้วอยู่ดีเขาไม่สามารถจะมาช่วยเหลือคนที่เขาเป็นห่วงทันอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงตรงนี้เขารู้สึกว่ามันเป็นจุดพลิกของเขาที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะแบบไปต่อไม่ได้แล้วไม่อยากชนะไม่อยากสู้ต่อก็อีกอย่างหนึ่งคือที่เราก็คือฉันไม่รู้ฉันจะสู้ต่อไปเพื่อใครอ่ะแม่ฉันไม่รอดูรางวัลฉันแล้วอ่ะนึกออกปะสู้ไปแล้วมันก็ไม่ได้อะไรแล้วอ่ะเขาจะโชว์ใครอ่ะอันนั้นก็จะเป็นอีกเหตุผลนึงแต่ว่าน่าจะเป็นเหตุผลแรกมากกว่าต้องรอดู EP หน้าว่าหมอปลาเก๋าจะช่วยยังไงเนาะกับไอ้ปมโรคตรงนี้ของตัวของยอยักษ์ส่วนของวันนี้น่าจะคลายไปเรียบร้อยแล้วไม่น่าจะมีปมโรคอื่นแล้วให้เรารู้สึกว่าต้องติดต้องลุ้นตอนนี้จะไปลุ้นกับยอยักษ์อย่างเดียวก่อนนะครับว่าสุดท้ายยอยักษ์จะเจอกับอะไรโอเคก็ถือว่าทั้งสองฝั่งเนาะทั้งครอบครัวฝั่งตัวตนฝั่งตัวละครทุกคนแบบค่อนข้างจะคลายความรู้สึกต่างๆนานาไปแบบมากแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวรู้สึกว่าตอนนี้ทุกคนก็มันเหลือแค่เรื่องชิงแชมป์แล้วแหละกับเรื่องปมของตัวละครที่เป็นโรคว่าจะรักษาอย่างไงที่เหลือก็แฮปปี้หมดแล้วค่ายเคยก็น่าจะผ่านไปด้วยดีจริงๆนะค่ายนี้หาทางออกได้ไม่ยากเลยฉันจะเปิดเป็นแบบนักมวยเซเลบเลยออกงานอีเวนต์ยังไงก็ได้เงินคืนไม่ทำเองแหละหน้าตาดูดิทั้งโหหล่อกันทุกคนกี่คนหล่อเธอค่ายนี้ขายได้อยู่แล้วนะฮะก็ถือว่าประมาณนี้นะเนาะ EP นี้เนาะรู้สึกว่าก็เป็น EP ที่มีความสุขแต่อย่างหนึ่งที่ลืมพูดไปคือนอกจากเรื่องครอบครัวนอกจากเรื่องนี้แล้ว EP นี้เขาให้อีกคำหนึ่งขึ้นมาคือการที่รักคำว่ากอดคือกอดมันไม่ต้องเสียตังค์และกอดมันคือพลังงานไม่สิ้นสุดอันนี้คือสิ่งที่เรื่องพยายามจะบอกว่าบางทีอะถ้าเราเหนื่อยมากอะแค่กอดใครสักคนหนึ่งอะก็แฮปปี้แล้วก็มีความสุขแล้ววันดีๆวันนั้นก็จะเป็นวันของคุณนะฮะผมแล้วก็ต้องชมนักแสดงด้วยนะว่า EP นี้เล่นกันถึงมากทั้งนักแสดงหลักนักแสดงประกอบโหเล่นกันสุดโดยเฉพาะแบบว่าแบบเกรดอินเนี่ยคือแบบเล่นได้แบบที่แบบดราม่าของตัวเองคือเล่นกันดีมากๆแบบโหแบบตบมือให้เลยเล่นกันดีอ่ะแบบเชอร์เองก็น้องฟลุกเองก็เล่นดีโตเองก็เล่นดีคือแบบเป็นแบบมันเป็นซีนอารมณ์เยอะใน EP เนี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าทุกคนแบบเล่นออกมาได้แบบโอเคเลย above average มากๆถือว่าตบมือให้เก่งมากๆก็หวังว่าจะแบบได้เห็นอะไรที่แบบว่าน่าตื่นเต้นต่อใน EP หน้า EP สุดท้ายนะว่าจะเป็นยังไงต่อเนาะอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นชิงแชมป์แต่แล้วอะไรอีกนะครับแต่อาการอะไรยังไม่หายเลยนะอะไรยังเจ็บอยู่เลยเนาะดูสิว่าจะต่อยได้ไหมจะหาเงินมาคืนทันไหมอันนี้ก็น่าสนใจน่าลุ้นโอเคก็ประมาณนี้ครับผมก็หวังว่าทุกคนจะมีวันดีๆของตัวเองนะครับผมเช่นกันแล้วก็ได้รับการอบกอดที่อบอุ่นจากใครสักคนหนึ่งที่คุณรักแล้วหวังว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยกลับมาเจอกันใหม่นะครับผมกับวันดีๆในอาทิตย์หน้านะครับผมตอนนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับขอบคุณอีกครั้งบ๊ายบาย